วัสดีค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ถ้าได้เห็นคลิปวิดีโอนี้วันนี้วันที่15พฤษภาคม2562ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆหรือทุกคนที่เห็นคลิปตัวนี้ก็หมายถึงหญิงได้จากไปแล้วก็หญิงตั้งใจทำคลิปนี้ก็เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังหญิงป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเมื่อปลายปี 60 ก็พบว่าหญิงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารซึ่งจริงๆแล้วมะเร็งตัวนี้เนี่ยน้อยคนมากที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารจะมีเท่าที่หญิงรู้ก็คือว่าจะมี2แบบคือเป็นก้อนกับเป็นที่กินเนื้อกระเพาะของหญิงเนี่ยเป็นที่กินเนื้อกระเพาะมันจะกินไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่แสดงอาการอะไรให้รู้สึกเลยมันคงใช้ระยะเวลาหลายปีแต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่เคยแสดงอาการอะไรจนกระทั่งมันกินเนื้อกระเพาะไปหมดจนตัวกระเพาะเนี่ยมันไม่ทำงานก็จะมีอาการแบบกินอะไรเข้าไปก็รู้สึกจะกินไม่ลงก็จะขึ้นไส้จะอยากจะอ้วกออกมาค่ะคือปกติเนี่ยหญิงจะมีใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่อเมริกาแล้วทุกปีที่กลับเมืองไทยนี่ก็จะตรวจเช็คร่างกายทุกปีอยู่แล้วก็ไม่เคยที่จะไปตรวจกระเพาะเพราะมันไม่เคยแสดงอาการอะไรที่เป็นโรคกระเพาะก็จนกระทั่งเมื่อปี 60นะที่บ้านที่อเมริกาน้ำท่วมก็ต้องซ่อมแซมบ้านแบบทั้งหลังเลยอ่ะก็คิดว่าตัวเองเครียดน้ำหนักก็ลดลงแบบอย่างรวดเร็วลดลงมากแล้วจนประมาณเดือนพฤศจิกาก็มีนัดกับเพื่อนที่จะต้องกลับมาที่นี่อยู่แล้วก็กลับมาที่นี่แล้วก็มาตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็บอกหมอว่าลองช่วยตรวจกระเพาะหน่อยเพราะว่าเหมือนกินอะไรแล้วก็แบบกินไม่ค่อยลงหมอก็ดูประวัติเห็นหน้าจากที่เคยเลคคอร์ดเอาไว้เก่าๆอ่ะแบบผอมลงมากน้ำหนักลดแบบ10กว่ากิโลอ่ะจาก50กว่ากิโลตอนนั้นก็เหลือประมาณ40กว่ากิโลหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าน่าจะเป็นมะเร็งนะให้ลองไปส่องกล้องแล้วก็ตรวจดูก่อนก็ไปหาหมอเขาก็ส่องหมอคนนี้ก็เป็นพอดีเป็นหลานของสามีก็ไปส่องกล้องแล้วก็เอาชิ้นเนื้อไปเพาะเชื้อปรากฏว่าเป็นมะเร็งเรียกว่า Rhinitis pastica มันไม่ใช่เป็นก้อนมันเป็นที่กินเนื้อกระเพาะไปเรื่อยๆซึ่งมะเร็งตัวนี้เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะพบแล้วก็ตอนที่เป็นใหม่ๆก็เครียดแล้วก็ไปศึกษาดูว่ามีโอกาสหายไหมกำลังใจถดถอยมากแล้วก็เลยไม่ศึกษาแล้วเพราะว่าแทบจะไม่มีใครรอดเลยอะค่ะส่วนใหญ่จะเสียชีวิตถ้าเจอแรกๆเนี่ยมีสิทธิ์หายแต่ของหญิงเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วก็ประมาณเดือนธันวาหมอที่ก็มาหาที่โรงพยาบาลรามาหมอเป็นอาจารย์หมอของหลานก็อาจารย์หมอก็ทำการผ่าตัดก็คือเปิดกว้างเลยอะค่ะแล้วก็ผ่าฟื้นขึ้นมาตอนแรกหมอก็บอกว่าจะต้องตัดกระเพาะทิ้งทั้งหมดแต่เวลาฟังหมอพูดหมอตัดกระเพาะทิ้งตัดลำไส้ใหญ่ไปครึ่งหนึ่งตัดม้ามทิ้งตัดตับอ่อนไป1/3เพราะว่ามันอวัยวะข้างในมันชิดกันโชคดีตรงที่ว่าไอ้มะเร็งตัวนี้มันไม่ได้กินที่ต่อมน้ำเหลืองมันยังไม่ถึงต่อมน้ำเหลืองหมอก็คว้านต่อมน้ำเหลืองตรงบริเวณใกล้เคียงออกไปเลยเพราะว่าหมอก็กลัวว่าถ้าถึงต่อมน้ำเหลืองแล้วมันจะลามไปทั่วร่างกายได้เร็วหมอเอาน้ำเหลืองไปตรวจปรากฏว่ามะเร็งมันยังไม่ได้ไปทีนี้เราก็หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จก็หลังจากหมอคีโมก็รีบทำคีโมเลยช่วงที่อยู่โรงพยาบาลก็เกิดภาวะติดเชื้อปกติก็จะอยู่หมอบอกว่าประมาณ2 อาทิตย์ก็ออกได้แต่นอนโรงพยาบาลเดือนครึ่งเพราะว่าเกิดเหมือนติดเชื้อข้างในอะค่ะเมื่อการรักษาหายแล้วหมอคีโมก็รีบทำคีโมก็ให้คอร์สของคีโมก็ทั้งหมดครึ่งปีอะค่ะต้องทำ12 เข็มแต่ละครั้งต้องมานอนโรงพยาบาล3 วันก็จนจบคอร์สก็
โดยทั่วไปหมอก็คิดว่ามันจะต้องหายหมดการกินการอยู่ก็ไม่ปกติเพราะเราไม่มีกระเพาะแล้วคนทั่วไปที่มีกระเพาะเมื่อกินเข้าไปมันก็จะย่อยใช่ไหมคะย่อยจนผ่านเข้าสู่ลำไส้เล็กเพื่อให้ร่างกายดูดซึมแต่เนื่องจากเราไม่มีกระเพาะแล้วเราก็ต้องพยายามเคี้ยวให้ละเอียดถึงแม้จะเคี้ยวให้ละเอียดยังไงเนี่ยการดูดซึมเข้าร่างกายเนี่ยมันก็ยังได้น้อยกว่าปกติอยู่แล้วถ้ามะเร็งหายโดยเด็ดขาดเนี่ยเราจะต้องกินให้เยอะกว่าคนอื่นแล้วก็กินบ่อยๆแต่เมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วก็เกิดภาวะลำไส้อุดตันก็ต้องกลับมานอนที่โรงพยาบาลแล้วหมอก็ผ่าท้องไปเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปแก้ภาวะอุดตันก็คือว่าหมอจะข้ามตรงส่วนที่อุดตันไปเลยเขาเรียกว่าบายพาสก็คือเอาลำไส้ไปเจาะรูไปที่ลำไส้ใหญ่เพื่อให้กินได้ถ่ายได้ก็แล้วหมอก็บอกว่าเมื่อเปิดมาเนี่ยยังมองเห็นว่ามันมะเร็งมันยังมีอยู่ตามผนังหน้าท้องซึ่งมันเป็นการยากก็คือเหมือนกับว่ามันไม่หายก็ตอนนี้มันก็เกิดกลับมาอีกก็คือเกิดภาวะอุดตันอีกก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่าที่เคยคุยกับหมอก็คือหมอบอกว่าคือน้าพร้อมเสมอพร้อมที่จะตายก็คุยกับหมอก็เลยได้คุยกันลึกๆหน่อยก็ถามหมอว่าโดยทั่วไปในเคสของน้าจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่หมอก็บอกว่าบางคนก็3 เดือนบางคนก็6 เดือนบางคนก็9 เดือนแต่ตอนนี้เนี่ยน้าเนี่ยมาปีกว่าแล้วหมอที่โรงพยาบาลนี้ก็บอกว่าน้าเนี่ยได้กำไรแล้วเพราะว่าถ้าพูดถึงเคอร์ฟระฆังคว่ำเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ระหว่าง3-9เนี่ยตอนนี้น้าเนี่ยมันเกินทั่วไปแล้วก็เหมือนได้กำไรชีวิตแล้วก็เมื่อวานนี้หมอเขาบอกว่าไอ้ตรงที่ลำไส้อุดตันเนี่ยถ้าเป็นพังผืดเนี่ยมันจะต้องคลายภายในประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่เกินแต่นี่มัน2 อาทิตย์มันก็ไม่คลายก็แปลว่าไอ้ตัวมะเร็งเนี่ยมันมากดทับลำไส้ตรงนี้ก็หมอที่โรงพยาบาลเนี้ยก็บอกว่าอะไรที่อยากทำตอนนี้ก็ทำไปอะไรที่ยึดไว้ก็ให้ปล่อยวางก็มีเรื่องนี้ที่ยังคาราคาซังอยู่ก็คือเคยคุยกับน้องวีแล้วว่าอยากจะทำคลิปซึ่งตอนนั้นแบบรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงก็ยังว่าจะไปหาน้องวีที่บ้านก็ไม่ได้ไปจนกระทั่งเมื่อวานโทรไปบอกน้องวีก็รีบมาหาเลยก็ขอบคุณน้องวีมากก็ว่าจะเปิดคลิปนี้ให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่มาในงานก็เป็นลักษณะงานที่เหมือนจะว่าพบปะสังสรรค์งานฉลองชีวิตของหญิงอะฉลองชีวิตที่เกิดมาว่าเป็นยังไงก็ให้เพื่อนๆได้เซเลบเรตนะคะฉลองกันนะคะก็โดยทั่วไปที่เมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีโรคร้ายในชีวิตแล้วเรารู้ว่าจะอยู่ได้ไม่นานเนี่ยก็ย่อมมีความกลัวและความกังวลอยู่เป็นธรรมดาแต่เมื่อได้ฟังธรรมได้สนทนาธรรมก็ทำให้รู้ว่ามีเหตุปัจจัยที่ต้องทำให้เกิดตรงนี้ก็เข้าใจก็ทำให้ใจเนี่ยสงบลงได้บ้างช่วงที่เจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยได้ฟังธรรมของอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขตและทีมงานมูลนิธิเผยแพร่พุทธศาสนามสพ.ก็ดูพวก YouTube บ้างอะไรเนี่ยนะคะช่วงที่สอนพระอภิธรรมก็ทำให้รู้ว่าพระอภิธรรมเป็นยังไงรู้ว่าเราจะได้ยินตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วว่าพระไตรปิฎกเนี่ยก็คือเหมือนแค่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาพระไตรปิฎกก็มีเป็น3 กองปิฎกก็คือแปลว่ากองเป็นตะกร้าก็เป็น3ก็คือเหมือนกับแบ่งเนื้อหาเป็น3 ชุดก็คือมีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกเราก็พระวินัยปิฎกเนี่ยก็คือจริงๆแล้วสำหรับพระที่มาบวชเป็นพระก็คือสมมุติสงฆ์ก็พระที่มาบวชเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาพระธรรมวินัยว่ากฎระเบียบของพระคืออะไรทั้งหมดเนื้อหานี่คือของพระอย่างเดียวคือพระวินัยปิฎกแล้วก็ทีนี้พระสุตตันตปิฎกก็คือเป็นเรื่องเล่าบุคคลจะมีคนนู้นคนนี้มีสถานที่นี้สถานที่นู้นก็คือจะมีเหมือนมีตัวตนแต่พระธรรมปิฎกก็คือมีอยู่แค่4 อย่างจะพูดไปแล้วก็เท่าที่นะเข้าใจเนี่ยธรรมะเนี่ยพระธรรมเนี่ย
ประกอบด้วย4อย่างแค่นั้นคือจิตเจตสิกรูปนิพพานคือธาตุทั้ง4คือจิตธาตุเจตสิกธาตุรูปธาตุแล้วก็นิพพานธาตุแต่เรื่องนิพพานธาตุไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเราเวียนว่ายตายเกิดกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ยเราประกอบด้วยแค่3สิ่ง3อย่างคือจิตธาตุเจตสิกธาตุแล้วก็รูปธาตุรูปธาตุเนี่ยเรารู้ได้ก็คือเนื้อหนังมังสาคือไม่มีจิตที่รับรู้ว่าคืออันนี้คือรูปธาตุในพระธรรมปิฎกคือเล่มที่น่ะจะไม่พูดถึงตัวตนจะไม่เป็นตัวตนคนนู้นคนนี้เลยจะพูดถึงจิตอย่างเดียวซึ่งในทุกสิ่งในสากลจักรวาลไม่รู้ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยประกอบด้วย4อย่างนี้คือไม่มีอะไรเป็นตัวตนที่เรายึดมั่นไม่เป็นอนัตตาค่ะคือถ้าได้ฟังธรรมจากอาจารย์สุจินต์บริหารวนาเขตเนี่ยท่านจะเน้นย้ำให้เข้าใจลึกซึ้งตรงนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้ไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเรามีแค่จิตเจตสิกแล้วก็รูปแล้วก็นิพพานแต่นิพพานไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันไกลมากเรายังไม่ถึงนิพพานนะคะก็จะวนเวียนประกอบอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ตัวตนที่จริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ยึดมั่นแล้วมันก็ทำให้เราที่ไม่สบายป่วยไข้เนี่ยก็คลายกังวลแล้วก็ไม่กลัวแล้วก็พร้อมที่จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ก็พร้อมเพราะว่าหญิงรู้ว่าฟังเนี่ยแล้วก็รู้ว่าจิตเนี่ยเกิดดับอย่างรวดเร็วในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านบอกว่าเพียงชั่วรัดนิ้วมือเดียวก็คือเนี่ยเราดีดนิ้วนี้เนี่ยจิตเนี่ยเกิดดับไปแล้ว100,000 โกฏกลับ100,000 โกฏกลับเนี่ยรู้ไหมเท่าไหร่โกฏหนึ่งนี้ก็คือเท่ากับ10 ล้านใช่ไหมคะเท่ากับ10 ยกกำลัง7แสนโกฏก็เท่ากับบวกไปอีก7 บวก 5ก็เป็นเท่ากับ10 ยกกำลัง10 ยกกำลัง12เนี่ยมันไม่รู้กี่ล้านนะคะเพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวนั้นจิตเกิดดับเนี่ยมันเร็วยังเหลือที่ประมาณแล้วมันมีจิตสำคัญอยู่แค่2 จิตถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยเชี่ยงชีวิตที่หญิงพูดอยู่เนี่ยหญิงยังอยู่ในภพเรียกว่าสุคติภูมิก็คือภพมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ยเรียกว่าสุคติภูมิจะมีจิตสำคัญอยู่แค่2 จิตคือตอนที่เกิดเรียกว่าปฏิสนธิจิตแล้วช่วงที่จะพ้นจากมนุษย์ภูมิไปเนี่ยเรียกว่าจุติจิตเห็นไหมว่าลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยมันเกิดไปแล้วเป็นล้านครั้งเพราะฉะนั้นเมื่อหญิงตายไปเนี่ยตายปุ๊บเนี่ยคือเกิดปั๊บเลยไปสู่ภพอื่นเลยก็คือไปเกิดแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหรือว่าหญิงเคยบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจเพราะว่าไม่แค่หยดน้ำตาที่หยดออกมาเนี่ยหญิงไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คนเราที่เกิดมาเนี่ยถามว่าจำได้ไหมว่าชาติที่แล้วเป็นไรไม่มีใครจำได้เราจะทุกข์เราจะสุขเราก็อยู่ที่ตรงนี้วันนี้นาทีนี้แม้แต่เพียงนาทีนี้เนี่ยจิตมันเกิดดับมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยทำให้หญิงไม่กลัวแล้วหญิงก็จะไปเกิดเป็นชาติใหม่ไปเป็นหมูหมากาไก่เป็นเชื้อโรคเป็นอะไรมันก็ไปผจญทุกข์กับภพใหม่ก็ไม่กลัวจะยกตัวอย่างว่าเรามองแสงไฟนะเราเห็นว่าแสงไฟนั้นมันสว่างตลอดเวลาเหมือนว่ามันไม่เคยดับเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนอันนี้ถ้าทางวิทยาศาสตร์มันมีอิเล็กตรอนที่มันวิ่งอย่างรวดเร็วอิเล็กตรอนตัวที่1กับตัวที่2ที่มันวิ่งเนี่ยมันคนละตัวกันหรือว่าเราดูเทียนธูปที่เราจุดดอกเนี่ยจุดธูปไว้เนี่ยแล้วเราเอามาแกว่งเราจะเห็นว่ามันเป็นแสงเป็นไฟที่มันวิ่งอยู่เหมือนเป็นสายเดียวกันไม่เคยดับแต่จริงๆแล้วเนื้อเทียนเนื้อธูปเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันที่ได้เข้าใจธรรมะฟังตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่กลัวตายอันนี้ก็คือเมื่อจิตสุดท้ายที่จุดติดจิตเนี่ยก็คือจิตที่จะเหมือนดันให้ไปพบหน้าจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจิตที่ว่าเกิดดับเนี่ย
มันรวดเร็วแต่จิตที่ตัวใหม่ที่เกิดมาเนี่ยมันมีผลมาจากจิตตัวที่ดับไปแล้วมันกรรมที่เราทำจากตรงนี้มันสะสมกับจิตตัวที่จะดันต่อเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นมันเป็นคนละตัวกันแต่ว่ามันก็เกิดจากส่งผลมาจากตัวเก่าที่ได้ดับไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาไปเกิดที่ภพใหม่มันก็เกิดไม่ตามกรรมที่เราสะสมมาก็อย่างที่บอกว่ามันเหลือทิ้งไว้แต่ร่างเป็นรูปธาตุเนี่ยเกิดได้ช้ากว่าจิตมันก็เลยแล้วทีนี้มันก็เหมือนมันซ้อนกันเนี่ยจิตที่เห็นจิตที่ฟังจิตที่ได้ลิ้มรสเนี่ยมันเป็นคนละจิตกันจิตเรานึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเกิดทีละหนึ่งแต่มันเร็วมากจนเราคิดว่ามันเป็นก้อนเดียวกันแต่การทำงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอธิบายอยู่ในพระธรรมปิฎกซึ่งน้อยคนนักที่จะได้ศึกษาสมัยก่อนสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาคนเขาพูดกันก็เขาพูดกันภาษามัคคีก็คือเหมือนที่เราฟังธรรมเนี่ยก็คือเขาพูดกันภาษานั้นก็คือจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาสวดพระอภิธรรมเนี่ยให้คนที่มาฟังธรรมเนี่ยได้เข้าใจธรรมะได้เอามาลดละกิเลสอะค่ะการฟังธรรมเนี่ยเพื่อที่จะลดละกิเลสให้ลดลงเรื่อยๆสมัยก่อนก็ฟังกันรู้เรื่องเพราะเขาพูดภาษานี้ภาษาที่พระสวดอะเขาฟังรู้เรื่องแต่มาต่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นแค่ธรรมเนียมปฏิบัติเพราะฟังก็ไม่รู้เรื่องสาเหตุที่หญิงไม่รู้ว่าณตอนนี้เนี่ยเปิดเทปนี้เนี่ยในงานสวดพระอภิธรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่หญิงต้องการหญิงก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นหญิงไปเกิดใหม่แล้วก็ไม่รู้อาจจะไปเกิดหลายรอบแล้วด้วยก็ได้ก็หญิงก็ไม่รู้ที่หญิงต้องการทำคลิปนี้ไว้ให้เหมือนจุดหนึ่งที่เป็นกระตุกให้กับทุกคนที่มาในงานนี้ได้รู้เหตุผลหญิงว่าทำไมหญิงถึงทำแตกต่างจากคนอื่นเพราะหญิงอยากจะกระตุ้นให้รู้ว่าที่เราทำธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นธรรมเนียมที่โปะจนเหมือนแก่นไม้แก่นธรรมจริงๆเนี่ยมันไม่เห็นแล้วไม่อยู่แล้วมีแต่แบบกากเป็นแต่เปลือกมาโปะจนมันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแล้วตัวนี้ก็คิดว่ามันเป็นของถูกมันเป็นกิเลสชนิดหนึ่งหญิงพยายามให้หญิงถึงไม่อยากจะไปสะสมสร้างกิเลสให้เพื่อนๆเองได้สะสมกิเลสตัวนี้มากขึ้นไปอีกเพราะกิเลสเนี่ยมันมี3อย่างมันมีโลภโกรธหลงโลภเนี่ยเราจะพิจารณาได้ง่ายว่าโลภเนี่ยคือเหมือนก็โลภะก็คือความโลภก็คืออยากจะเอาของที่เรารักมาไว้กับตัวเรานานๆโลภโกรธเนี่ยก็คือสิ่งที่เราไม่ชอบเราเกลียดเราอยากจะผลักมันไปไกลๆอันนี้มันเป็นกิเลสที่เราพิจารณาได้แต่โมหะความหลงเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่าการไม่รู้เนี่ยเป็นอวิชชาก็คือที่เราจะพูดกันบ่อยๆว่าอวิชชาคือความไม่รู้เพราะมันไม่รู้อ่ะไม่รู้มันจะทำให้รู้ได้ยังไงมันก็เลยสะสมตัวนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเราก็เติบโตกันมาตายเกิดกับอวิชชาเนี่ยเป็นแสนโกรธกับตายเกิดกันมาเรื่อยๆตรงนี้หญิงก็เลยไม่ต้องการให้มีการสวดพระอภิธรรมเพราะรู้ว่าทุกคนที่มาฟังเนี่ยก็มางานศพกันด้วยกันแบบว่าโอเคเป็นพิธีมาเพราะว่านับถือคนนี้อยู่ก็มางานศพแต่ไม่ได้บุญอะไรหรอกค่ะมีแต่สะสมกิเลสตัวนี้เข้าไปอีกหญิงถึงไม่ต้องการให้มีการสวดพระอภิธรรมแล้วหญิงก็ไม่ต้องการให้มีการถวายเงินพระที่คิดว่าจะได้บุญเพราะว่าถ้าศึกษาแล้วเนี่ยพระเนี่ยมีหน้าที่ที่จะไปศึกษาพระธรรมวินัยเท่านั้นการที่พระที่รับซองเนี่ยเท่ากับหญิงเนี่ยหรือเราไปส่งเสริมให้พระท่านเนี่ยขัดกับพระธรรมวินัยเป็นการส่งเสริมให้ท่านเนี่ยทำบาปแล้วก็พระที่รับเงินรับทองด้วยจิตที่ยินดีเนี่ยมีทุกขติภูมิเป็นที่หมายแน่นอนเพราะเขียนอยู่ในพระธรรมวินัยอยู่แล้ว
เท่ากับเราไปส่งเสริมให้ท่านเนี่ยไปลงสู่นรกก็หญิงถึงไม่ต้องการให้มีการให้ซองพระถ้าเมื่อไหร่ที่พระมาสวดก็ต้องมีการถวายซองพระหญิงถึงไม่ต้องการมีตรงนั้นนี่ก็อยากให้เพื่อนๆและทุกคนที่ได้ฟังตรงนี้ได้เข้าใจที่ว่าสาเหตุที่หญิงมีตรงนี้เพราะอะไรลักษณะงานศพที่หญิงต้องการก็คือเมื่อหญิงตายแล้วก็คือให้เอาศพไปเผาเลยก็หญิงก็จากที่จะหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยหญิงก็จะโทรติดต่อกับสถานชาปนสถานว่าเนี่ยหญิงความต้องการของหญิงเป็นอย่างนี้ก็คือเอาศพไปเผาเลยวันนั้นก็อาจจะมีญาติใกล้ชิดมีแม่พี่น้องสามีก็แค่นั้นนะคะก็เอาศพขึ้นไปเผาแล้วหลังจากนั้นสามีเป็นผู้จัดการงานศพพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดงานแล้วก็เอาคลิปนี้มาเปิดก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเมื่อเรารู้ว่าในทุกสิ่งทุกอย่างในสากลจักรวาลเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆมันเป็นแต่ของสมมุติทั้งนั้นมันมีแค่ธาตุสี่คือจิตเจตสิกรูปคือจิตธาตุเจตสิกธาตุรูปธาตุแล้วก็นิพพานธาตุไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็แล้วก็ชีวิตที่เราเกิดมาอยู่ในภูมิมนุษย์เนี่ยมันก็แสนจะยากอยู่แล้วอะค่ะมันภูมิมนุษย์นี่ก็คือสุคติภูมิก็กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมามันก็แสนจะยากคือแม้ว่าทุกอย่างมันมีเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่ก็อยากให้ภูมิมนุษย์เนี่ยอยู่กันนานๆการที่จะอยู่ได้นานๆก็อยากให้ก็คือทุกคนน่ะก็ต้องลดละกิเลสที่อยากจะโลภเอามาเป็นของเราให้มากคนที่มีโอกาสที่จะทำตรงนั้นมากก็คือคนที่มีอำนาจวาสนาผู้บริหารประเทศใครก็ตามที่มีอำนาจตรงนั้นก็พยายามลดเผาลงแล้วก็เราก็พยายามที่จะสร้างบุญสร้างให้อย่ายึดมาเป็นของตนเองมากโลกที่สวยงามนี้จะได้อยู่กับลูกหลานเหลนโหลนกับมนุษย์ได้อีกนานๆนะคะแล้วก็ศึกษาพระธรรมถ้าเราได้ศึกษาพระธรรมเนี่ยมันก็จะลดละกิเลสตรงนี้กันได้มากก็นี่ก็คือความคาดหวังที่อยากได้แม้จะเป็นจุดเล็กๆมันเหมือนเพียงเม็ดทรายเม็ดหนึ่งในหาดทรายกว้างๆก็อย่างน้อยก็ถือว่าจะได้อะไรนิดๆหน่อยๆก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์บ้างเมื่อหญิงพิจารณาย้อนกลับไปในเวลาชีวิตที่หญิงมีอยู่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันณวันนี้นะคะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากหญิงตั้งแต่เติบโตขึ้นมาในแต่เยาว์วัยเกิดในประเทศไทยเป็นประเทศที่ตอนช่วงที่หญิงเกิดเนี่ยไม่มีภาวะสงครามอยู่กันอย่างสงบอยู่เกิดมาในใต้ร่มพระบารมีที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นที่ยึดเหนี่ยวเกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่ที่รักให้ความรักมากได้รับการศึกษาที่ดีครอบครัวอบอุ่นมีพี่น้องที่รักใคร่กลมเกลี่ยวมีสิ่งแวดล้อมญาติพี่น้องพ่อแม่พี่ป้าน้าอามีเพื่อนฝูงก็รักใคร่ให้ความรักใคร่แต่งงานมาญาติพี่น้องของสามีก็รักใคร่สามีก็รักมีลูกที่น่ารักหญิงก็จะขอกล่าวความขอบคุณทุกคนที่หญิงได้เอ่ยมากราบขอบพ่อแม่ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงหญิงมาขอบคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ที่สั่งสอนขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลที่รักษาหญิงเป็นอย่างดีขอบคุณอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขตขอบคุณท่านผอ.ประยุทธ์ที่ให้หญิงฟังธรรมะของท่านทั้งสองแม้คนอื่นที่หญิงจะไม่ได้กล่าวนามมาให้ความรู้ทางด้านธรรมะ
ซึ่งแม้ว่าหญิงจะได้รับความรู้แม้แต่เพียงแค่เข้าใจในด้านการฟังเพียงน้อยนิดเนี่ยมันทำให้หญิงเนี่ยจิตสงบลงได้เยอะแล้วก็ไม่กลัวตายคนที่อยากจะกล่าวถึงคือสามีเนี่ยเป็นคนที่ตลกสามีเป็นคนดีมากขอบคุณมากโดยเฉพาะในยามที่หญิงเจ็บป่วยเนี่ยแต่ร้องไห้นะห้ามร้องไห้นะที่ห้ามร้องไห้นะให้หญิงร้องคนเดียวในยามที่หญิงเจ็บป่วยเนี่ยนะพี่ก็เฝ้าดูแลหญิงไม่ขาดก่อนอื่นหญิงต้องขอบคุณเจ้านายของพี่แล้วก็เจ้าของบริษัทของพี่ที่อนุญาตให้พี่เนี่ยมาดูแลหญิงได้อย่างเต็มที่หญิงต้องกราบขอบคุณและขอให้บริษัทของท่านจงเจริญก้าวหน้าเจริญก็หญิงขอขอบคุณที่รักแล้วก็คอยดูแลหญิงเมื่อยามหญิงเจ็บป่วยจริงๆก็ไม่อยากพูดเยอะหญิงแค่ขอบคุณแล้วก็หญิงอยากให้พี่เนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็อยากจะบอกว่ารักนะจุ๊บรักนะคะแม่อยากบอกให้ลูกรู้ว่าแม่ภูมิใจที่สุดที่ลูกมาเป็นลูกของแม่ภูมิใจทุกลมหายใจดีใจเป็นที่สุดที่ลูกเป็นลูกของแม่แม่หวังว่าลูกจะได้ทำงานที่ดีพบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตขอให้รับรู้ว่าแม่รักลูกมากที่สุดแม่ภูมิใจในตัวลูกมากที่สุดรักลูกนะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติธรรมดาทุกคนเกิดมาต้องจากไปขอให้ลูกใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมรักลูกถ้าหญิงได้กระทำกรรมอันใดที่ล่วงเกินทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ขออโหสิกรรมให้กับหญิงด้วยนะคะทุกคนเพื่อนฝูงทุกคนที่รู้จักที่ผ่านเข้ามาในชีวิตถ้าหญิงทำกรรมใดที่ล่วงเกินไปทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจจะด้วยกรรมต่างๆก็ขออโหสิกรรมให้หญิงด้วยแล้วก็หญิงก็ให้อโหสิกรรมกับทุกคนที่เคยทำร้ายที่เกลียดชังหญิงให้อโหสิกรรมทุกคนเราจะไม่มีกรรมผูกพันกรรมเวรต่อกันในภพนี้และภพต่อไปแล้วก็สุดท้ายก็สวัสดีเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ได้รับประโยชน์อะไรบ้างเล็กน้อยจากการที่ได้ฟังคลิปอันนี้ของหญิงก็บ๊ายบาย